อนนี้อยู่ที่ร้านแฮร์เรคคอร์ดชั้น 1สยามดิสนะคะ เพื่อนปุ๋ยกำลังยืดผมอยู่ แล้วก็ทำสีด้วย เมื่อยไหมนี่ก็กำลังทำอะไรอยู่ ความลับบอกไม่ได้ โอเค ที่เมื่อยไหมเมื่อกี้กูไม่ได้ถามมึงนะ กูถามพี่คนที่เขาทำ